คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามทีกับติ้งกานิกาบายพูนสินการ์เด้นนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะที่ดิฉันอยากเอาประสบการณ์ของตัวเองในการปลูกเลี้ยงต้นไม้ค่ะ15 ปีที่ผ่านมาเอามาแชร์ให้กับคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงอยากจะเริ่มเลี้ยงต้นไม้นะคะว่าจะเริ่มอย่างไรจะเลี้ยงอย่างไรหรือคุณผู้ชมบางท่านที่ได้เคยเลี้ยงต้นไม้ไปแล้วแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จจนเริ่มท้อนะคะเราลองมาดูซิว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนเราจะเริ่มอย่างไงดีเราจะแก้ปัญหาตรงไหนดีนะคะอันดับแรกเลยค่ะก่อนที่คุณจะเริ่มเลี้ยงต้นไม้คุณต้องคิดไว้เสมอว่าคุณต้องมีเวลาที่จะดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ค่ะเนื่องจากว่าต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งที่เขาพูดไม่ได้เราต้องมีความเอาใจใส่ต้องดูแลเขาด้วยต้องสังเกตเขาว่าเขาอยู่อย่างไรเขาบอกเราไม่ได้ใช่ไหมคะฉันสบายดีไหมคุณก็ต้องมองจากใบว่าเขาสบายดีหรือเปล่าเขาหิวน้ำไหมคุณก็ต้องคอยดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยค่ะอยากกินอะไรค่ะสารอาหารอะไรเจ็บป่วยตรงไหนอันนี้เราต้องสังเกตค่ะเพราะงั้นเราก็ต้องใช้เวลาสังเกตใช่ไหมเมื่อเราต้องใช้เวลานะคะกับเขาและเมื่อเขาเจริญงอกงามเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็จะมีความสุขกับความสำเร็จกับความสวยงามของเขาด้วยค่ะนะคะหลังจากนั้นเมื่อเราจัดเวลาให้ได้นะคะจัดสรรเวลาให้ได้เราก็มาแยกประเภทของต้นไม้ค่ะอันดับแรกเลยก็คือเราต้องรู้ว่าต้นไม้เนี่ยมันมีอยู่2ชนิดแรกก็คือเป็นไม้แดดจัดนะคะหมายความว่าเป็นต้นไม้ที่ต้องการแสงแดดทั้งวันสามารถอยู่กลางแดดได้เต็มวันจ้าอันที่2ก็คือต้นไม้ที่ต้องการแดดร่มลำไรค่ะแดดร่มลำไรหรือแดดน้อยๆแสงแดดอ่อนๆจางๆนะคะการที่เราให้แสงแดดเขาจางๆเนี่ยหมายความว่ามีการพรางแสงลงมาบางส่วนนะคะมีแสงรอดได้แค่บางส่วนแค่ประมาณ 50% หรือ 30-20% แล้วแต่ลักษณะชนิดของต้นไม้ที่ต้องการความเข้มของแสงแตกต่างกันไปอีกค่ะอันนี้จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกนะคะก่อนอื่นเรารู้แค่2อย่างนี้ก่อนว่าเป็นไม้ร่มลำไรกับไม้แดดจัดนะคะหลังจากเราแยกได้แล้วเราก็มาดูนะคะว่าพื้นที่ที่เรามีที่เราอยากจะเอาต้นไม้น้องๆที่คุณแบบหมายตาไว้ว่าอยากปลูกต้นนู้นต้นนี้ต้นนั้นเราต้องไปศึกษาว่าต้นนั้นนะคะที่คุณอยากได้นู่นนี่นั่นของคุณเนี่ยนะคะเขาเป็นไม้แดดจัดหรือไม้ร่มลำไรใช่ไหมคะคุณก็ต้องดูให้เหมาะสมว่าพื้นที่ที่คุณจะไปปลูกเลี้ยงเขาเนี่ยมีสภาพแวดล้อมแบบไหนคุณสามารถจัดการอยากเลี้ยงไม้ร่มนะคะแต่ว่าที่บ้านคุณมีแดดเยอะๆคุณจะทำยังไงล่ะคะคุณก็อาจจะปลูกต้นไม้ใหญ่ก่อนหรือว่าคุณอาจจะทำโรงเรือนเล็กๆทำเป็นใส่แสแลมพรางแสงให้เขาแบบนี้นะคะจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับต้นไม้ชนิดที่คุณสนใจอยากปลูกเลี้ยงนะคะเสร็จแล้วเราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนของการดูแลค่ะพื้นฐานของการดูแลไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่าเขามีปัจจัยแค่4อย่างในการดูแลเท่านั้นเองค่ะถ้าปัจจัยนี้นะคะสัมพันธ์กันเมื่อไหร่นะคะต้นไม้ก็จะงามทันทีค่ะปัจจัย4อย่างเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นไม้แดดหรือไม้ร่มลำไรก็ใช้ปัจจัยเดียวกันเพียงแต่ว่าปริมาณที่ต่างกันเท่านั้นเองค่ะอันดับแรกก็คือดินค่ะดินก็คือวัสดุปลูกใช่ไหมคะที่ต้นไม้ส่วนของต้นไม้ก็คือส่วนรากค่ะจะเข้าไปอยู่ในดินรากก็ทำหน้าที่ดูดน้ำดูดอาหารและพยุงลำต้นของต้นไม้ใช่ไหมคะเมื่อดินเนี่ยค่ะมีความอุดมสมบูรณ์มากพอมีสารอาหารมากพอและในขณะเดียวกันก็สามารถซึมซับน้ำเก็บความชื้นพร้อมกับระบายน้ำได้ดีในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะอันนั้นถือว่าเป็นดินที่สมบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมก็จะทำให้การที่เรามีดินที่สมบูรณ์เนี่ยนะคะจะทำให้ต้นไม้เนี่ยค่ะเจริญเติบโตได้ในปัจจัยของดินนะคะผ่านไป2ปัจจัยของลมค่ะ
การปลูกเลี้ยงต้นไม้นะคะ ปัจจัยของลมเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากว่าลมเนี่ยจะต้องก็คือคำว่าลมนั่นหมายความว่าให้ลมพัดก็คืออากาศถ่ายเทดีๆนี่แหละค่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าเปิดพัดลมให้ต้นไม้นะคะคือลมพัดอากาศถ่ายเทหมุนเวียนได้ดีค่ะเนื่องจากว่าตามธรรมชาติเนี่ยค่ะนอกจากต้นไม้แล้วที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะก็ยังมีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆซึ่งตัวจิ๊ดๆเรามองไม่เห็นเขาแน่ๆใช่ไหมคะแต่เขาจะไม่เหมาะกับพื้นที่ตัวเขาเองก็ต้องมีความเหมาะสมในการเจริญเติบโตของเชื้อราและเชื้อโรคพวกนี้นะคะแต่พวกนี้เขาจะกลัวอากาศถ่ายเทแล้วก็ลมที่ระบายได้ดีเมื่อตรงไหนที่เขาไม่ชอบอยู่เขาก็จะไม่มาเกิดค่ะถ้าหากว่าพื้นที่ที่คุณอยากเอาต้นไม้ไปเลี้ยงเนี่ยอากาศถ่ายเทไม่ดีมันก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะในการที่จะเกิดเชื้อโรคเชื้อราค่ะเนื่องจากจะมีความชื้นสูงนะคะอับลมอบอ้าวแบบนี้นะคะก็จะเกิดเชื้อราได้ง่ายซึ่งไม้แดดปัญหาจะไม่มากเนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยเป็นภูมิประเทศที่ค่อนข้างมีแสงแดดจัดแล้วก็มีลมหมุนเวียนได้ดีอะค่ะจะมีปัญหาในช่วงฤดูฝนถ้าในช่วงฤดูฝนเนี่ยคุณผู้ชมก็เพียงแค่ช่วยเขาตัดแต่งทรงพุ่มอย่างกับไม้แดดจัดเนี่ยค่ะทรงพุ่มที่มันหนาแน่นเกินไปแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ลมได้ถ่ายเทอากาศได้หมุนเวียนผ่านเข้าไปในทรงพุ่มให้ทรงพุ่มโปร่งหน่อยตัวนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับอากาศถ่ายเทได้นะคะส่วนถ้าเป็นไม้ร่มลำไรค่ะเกี่ยวกับเรื่องลมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับไม้ร่มลำไรนะคะเพราะว่าลมจะต้องไหลผ่านใช่ไหมคะแต่ว่าไม้ร่มลำไรเนี่ยเป็นไม้ที่อยู่ในลักษณะของความชื้นสูงอยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าอยากเอาเข้าไปไว้ในห้องน้ำอ่ะอยากเอาไว้เข้าไปไว้ในห้องนอนอยากเอาเข้าไปไว้ในบ้านอ่ะอันนั้นจะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของลมค่ะก็ต้องดูนะคะว่าอากาศในบ้านเราถ่ายเทไหมอ๋อถ่ายเทค่ะเพราะว่านี่เปิดแอร์ให้ตลอดเลยลมแอร์อากาศมันก็จะแห้งค่ะแล้วเวลาคุณไม่อยู่บ้านคุณก็ปิดแอร์ไว้ใช่ไหมคะแล้วน้องจะกลายเป็นผักขมอบชีสเลยค่ะก็คือมันก็จะร้อนระอุเพราะงั้นมันก็ต้องมีความสม่ำเสมอความเป็นธรรมชาตินะคะมันก็จะเกื้อกูลกันเองอะค่ะเมื่อมีลมตามธรรมชาติที่หมุนเวียนดีแบบนี้นะคะก็จะทำให้ต้นไม้ที่เป็นไม้ร่มลำไรนะคะปราศจากโรคเชื้อราได้ง่ายนะคะเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาต่อกันด้วยเรื่องของน้ำค่ะน้ำเนี่ยค่ะเป็นปัจจัยสำคัญในการปรุงอาหารแล้วก็นำพาสารอาหารละลายสารอาหารจากรากเนี่ยนะคะขึ้นไปสู่ลำต้นใช่ไหมคะเสร็จแล้วไม้แดดจัดเราก็เทียบกับตัวเราเลยค่ะถ้าเราตากแดดจัดเราต้องอยู่น้ำเยอะถูกไหมคะการให้น้ำของไม้แดดจัดเนี่ยสามารถให้ได้ทุกวันบางวันนะคะในฤดูร้อนหรือในฤดูที่อากาศแห้งนะคะเราก็สามารถให้น้ำได้วันละ2 ครั้งเช้าเย็นเลยส่วนไม้ร่มลำไรเนี่ยค่ะจะมีปัญหามากเกี่ยวกับการให้น้ำเนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะให้น้ำไม้ร่มลำไรเหมือนกับไม้แดดจัดเพราะว่าคุณรดน้ำต้นไม้แดดจัดปุ๊บเนี่ยคุณก็จะไปแถมที่ไม้ร่มด้วยทีนี้ไม้ร่มเนี่ยค่ะการระเหยของน้ำเขาก็จะน้อยเนื่องจากว่าเขาไม่ได้โดนแดดมากการความชื้นสัมผัสในบริเวณที่วางไม้ร่มเนี่ยนะคะไม้ลำไรเนี่ยค่ะก็จะมากเมื่อความชื้นมากน้ำก็จะไม่ค่อยแห้งในกระถางนะคะในวัสดุปลูกเนี่ยน้ำก็จะเหลือเยอะพอเหลือเยอะเสร็จแล้วนี่เราลดน้ำบ่อยเกินไปลดน้ำมากเกินไปค่ะก็จะทำให้เกิดเชื้อราในกระถางเกิดรากเน่าเกิดแบคทีเรียได้ทีนี้คนก็เลยแบบว่าถ้างั้นก็ลดน้ำน้อยๆพอลดน้ำน้อยๆลดยังไงคะคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจผิดว่าให้รดน้ำนิดเดียวไม่ใช่ค่ะวิธีการรดน้ำอะค่ะเราต้องรดน้ำให้ชุ่มเต็มที่เลยค่ะแต่ระยะเวลาของการรดค่ะห่างขึ้นค่ะเช่นวันนี้เรารดน้ำนะคะอีกวันหนึ่งสำหรับไม้แดดน้อยเราก็หยุดรดน้ำแล้วเราเข้าไปรดน้ำอีกวันหนึ่งค่ะหรือในช่วงที่มีอากาศอบอ้าวร้อนมีความชื้นในอากาศเยอะๆอย่างเช่นช่วงฤดูฝนนะคะ
บางครั้งเราก็จะเว้นการรดน้ำได้2 วันเลยคุณผู้ชมสังเกตค่ะ การเลี้ยงต้นไม้ต้องสังเกตค่ะสังเกตวัสดุปลูกเนี่ยถ้าถือว่าวัสดุปลูกแบบยังชื้นอยู่ยังเปียกอยู่ถึงจะเว้นมา 2-3 วันแล้วยังลักษณะยังมีน้ำอยู่พอเนี่ยค่ะอันนั้นเรายังหยุดรดน้ำได้อีกนะเราค่อยดูว่าให้เขาแห้งบ้างแห้งไม่ใช่แห้งแกรกแห้งแบบไม่มีอะไรเหลือก็ไม่ใช่นะคะให้เขาแห้งก็คือแค่พอชื้นแค่นั้นเองค่ะแล้วเราก็รดน้ำเติมเข้าไปให้ชุ่มแล้วเราก็สังเกตต่อค่ะมันสนุกตรงนี้นะคะเลี้ยงต้นไม้เพราะว่าเราก็ต้องคอยมองคอยดูว่าจะทำได้หรือยังแล้วพอทำใบงามมาเนี่ยโอ้ปุ้มปิ่มแล้วเราก็จะแบบมีกำลังใจที่เราจะเลี้ยงเขาเพิ่มขึ้นเขาโตให้เราเห็นแบบนี้ค่ะอีกอันหนึ่งก็คือแสงแดดก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นค่ะแสงแดดก็คือไม้แดดจัดก็ไว้แดดจัดไม้ลำไรก็ไว้ลำไรก็คือแสงจางๆเท่านั้นเองค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะอย่างนี้ก็คือจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยประสบความสำเร็จในเบื้องต้นในการที่จะปลูกต้นไม้นะคะเรายังมีสาระดีๆในคลิปต่อไปอีกนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกอาจจะพูดผิดๆถูกๆบ้างนะคะต้องขอบคุณมากที่อุตส่าห์อดทนติดตามฟังมาได้จนหมดคลิปค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกแชร์ทุกไลค์ฝากกด Subscribe ให้ติ้งด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าติ้งจะเอาสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ